สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ช่องคุณหนุ่มไทยบ้านอีสานอินดี้จะพาทุกท่านไปรับชมเส้นทางจากหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่วงไปยังน้ำตกคลองลานเส้นทางจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
ในคลิปหน้าจะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศของน้ำตกคลองลานอย่าลืมติดตามรับชมนะครับ